อันนี้ก็บอกเนี่ยมันคือหนอนนะเนี่ยหมาชื่อจริงมันชื่อรถด่วนแต่ชื่อเล่นของมันชื่อหนอนรถไฟเหรอ ใครไปตั้งชื่อให้เขาเนี่ย ป้าลองกินก่อนป้าอ้าปากทำใจหรือยัง ป๊าไม่เคยกินจริงๆนะเนี่ยอาริสรู้ใช่ไหม หนูก็ไม่เคยกินป้าอยากให้หนูรักเปล่า อยากสิลูก อ่ะถ้าอยากให้หนูรัก 2 ตัวเลยเหรอ กิน ชอบแกล้งป๊าใช่ไหม หนูไม่ได้เกลียด แล้วใครซื้อมาแกล้งให้ป๊า แม่ เอาไปให้แม่กิน เดี๋ยวหนูบังคับให้แม่กิน ไม่เอา ไม่เอา หนูมันไม่กล้ากินนะมันไม่ประโยชน์แท้ๆเลยหนูป้าหนูกินตัวหนึ่งแหละป้าต้องกิน2 ตัว